วัสดีค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กันที่บริษัทสปีดคอมพิวเตอร์นะคะลูกค้าตอนนี้นะคะมีกิจกรรมดีๆนะคะลูกค้ากิจกรรมเคลียร์แลนด์นั่นก็คือนำสินค้าไอทีนะคะออกมาลดราคาสูงสุดถึง 90% กันเลยทีเดียวนะคะลูกค้าบอกเลยว่าสินค้านะคะเยอะมากแล้วก็ถูกมากๆลูกค้ากิจกรรมนะคะจะเริ่มตั้งแต่วันนี้นะคะไปจนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้นะคะลูกค้าสินค้าภายในงานจะมีอะไรบ้างไปดูกันเลย